เพราะว่าคลื่นสูงมากตรงนี้เขาไว้ทำอะไรไม่รู้อะตรงนู้นเป็นเรือประมงอ่ะอยู่ที่หาดบางเบิดนี่บางเบิดชมบรรยากาศเลยจ้าบางเบิดนะคะตั้งอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะคะที่นี่ชุมพรนะคะวันนี้ชาวประมงงดออกเรือนะคะเพราะว่ามีคลื่นสูงลมแรงนะคะตรงนี้มันเป็นอ่าวคลื่นอาจจะไม่ซัดแรงเท่าไหร่นะคะชมบรรยากาศเลยนะคะกลัวจะไปลอยทะเลเหรอมาเป็นชาวประมงเหรอเมียโอ้นั่งคนเดียวเลยอ่ะจะไปยังตักขึ้นรถเร็วเร็ว